ถัดมานะครับเป็นthe limit comparison test นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับคือเราต้องหาอนุกรมอีกตัวหนึ่งที่เรารู้ว่ามันจะลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับเพื่อมาเช็คครับแต่ทีนี้อันนี้จะเป็นการเช็คผ่านลิมิตนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขามีอนุกรมอีก2ตัวนะครับเป็นซิกมา an กับซิกมา bn นะครับแล้วก็ทั้ง2ตัวตรงนี้นะครับแต่ละพจน์เนี่ยเป็นจำนวนบวกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลิมิตของ an ส่วนด้วย bn นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนี่ยมีค่าเท่ากับ c โดยที่ c เนี่ยนะครับเป็นจำนวนจริงที่มากกว่า0นะครับเขาจะได้ว่าไอ้เจ้าอนุกรม2ตัวตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้ามันลู่เข้ามันก็ลู่เข้าด้วยกันแต่ถ้าว่ามันลู่ออกมันก็จะลู่ออกไปด้วยกันนะครับทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับให้ดูว่าอนุกรมเหล่านี้นะครับลู่เข้าหรือลู่ออกซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทคลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น0ถูกไหมครับเพราะว่า2กำลัง n ตรงนี้มันจะลู่เข้าหา infinity นะครับก็คือตัวส่วนจะมีขนาดใหญ่มากๆนะครับดังนั้น1ส่วนด้วยตัวเลขที่มีขนาดใหญ่มากๆก็จะลู่เข้าหา0นั่นเองนะฮะทีนี้ครับถ้าเราไม่ได้อยากให้ไอ้เจ้าก้อนตรงนี้ลู่เข้าหาสู่0เราควรที่จะต้องหารด้วยตัวอะไรดีนะครับลองดูข้อ1นะครับข้อ1เนี่ยเราก็ให้ไอ้เจ้าตัว an นะครับเท่ากับตัวที่เราต้องการเทสเนาะก็คือ1ส่วนด้วย2กำลัง n ลบ1นะครับทีนี้ไอ้เจ้าตัว bn นะครับก็คือจะต้องเป็นตัวที่พอเราเอามาหารไอ้เจ้าตัว an แล้วเนี่ยนะครับพอเราเทคลิมิตเข้าไปมันจะต้องได้ลิมิตออกมาเป็นตัวเลขบวกตัวหนึ่งนะครับดังนั้นจากประสบการณ์เรื่องของลิมิตนะครับเราก็ควรที่จะเลือก bn ออกมาเป็นเศษ1ส่วน2กำลัง n นั่นเองนะฮะเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเศษ1ส่วน3กำลัง n นะครับข้างบนเนี่ยมันจะโตเร็วกว่าข้างล่างนะครับทำให้ลิมิตมันจะลู่ออกแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเศษ1ส่วน1.4กำลัง n นะครับข้างล่างมันจะโตเร็วกว่าข้างบนทำให้ลิมิตมันกลายเป็น0นะฮะถ้าเราอยากให้มันโตไปในระดับเดียวกันเราก็ควรที่จะเลือกพจน์ที่มันอยู่ในสปีดเดียวกันก็คือตรงนี้เป็นสปีดของ2กำลัง n ดังนั้น bn ก็ควรที่จะเลือกเป็น2กำลัง n เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเรารู้ครับว่าอนุกรมของ bn ตรงนี้เนี่ยนะครับมันลู่เข้าหรือว่ามันลู่ออกซึ่งมันลู่เข้านะครับเพราะว่ามันเป็นอนุกรมเรขาคณิตซึ่งค่า r มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ซึ่งน้อยกว่า1นั่นเองนะฮะดังนั้นอนุกรมเรขาคณิตตัวตรงนี้ก็คือลู่เข้านะครับทีนี้เราก็เอามาทำการเทสครับว่าลิมิตของ an ส่วนด้วย bn นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับลิมิตของ an นะครับก็คือเป็น1ส่วนด้วย2กำลัง n ลบ1หารด้วย bn นะครับก็จะกลายออกมาเป็น2กำลัง n นะครับอยู่ข้างบนแบบนี้เนาะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับดังนั้นเราก็ใช้เทคนิคของลิมิตทั่วไปนะครับจัดรูปนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น1ส่วนด้วย1ลบกับ2ยกกำลังลบ n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะได้ลิมิตออกมากลายเป็น1ส่วนด้วย1ลบ0ซึ่งมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับทีนี้ครับดังนั้นตอนนี้เราได้ตัวเลขออกมาแล้วนะครับว่าลิมิตของ an ส่วน bn มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นถ้ามันจะลู่เข้าก็จะลู่เข้าด้วยกันดังนั้นหรือถ้ามันจะลู่ออกมันก็จะลู่ออกด้วยกันนะครับแต่เนื่องจากว่าอนุกรม bn มันลู่เข้านะครับเนื่องจากว่าอนุกรมของ bn นะครับลู่เข้านะครับจึงทำให้อนุกรมของ an นะครับลู่เข้าด้วยนะครับถัดมานะครับเราก็มาพิจารณาไอ้เจ้าอนุกรมตัวตรงนี้ต่อนะครับอนุกรมตัวตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกต an นะครับ an เนี่ยดีกรีตัวเศษนะครับสูงสุดที่2แต่ว่าตัวส่วนเนี่ยมันสูงสุดที่ square root ของ n กำลัง5นะครับหรือว่าดีกรีมันประมาณ5ส่วน2หรือประมาณ 2.5 เท่านั้นเองนะครับจากความรู้เก่าเรื่องของลิมิตเนี่ยนะฮะจะทำให้เรารู้ว่าไอ้เจ้าลิมิตไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะฮะมันจะออกมาเป็นตัวเลขได้ก็คือถ้าดีกรีที่เศษกับที่ส่วนเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากที่จะปรับให้ไอ้เจ้าดีกรีที่ตัวเศษนะครับมันเป็น 2.5 เท่ากับดีกรีที่ตัวส่วนนะฮะดังนั้นผมก็เลยการปรับตรงนี้ก็คือการคูณตัวเศษด้วยรูท n นั่นเองนะครับหรือก็คือว่าผมจะเลือกไอ้เจ้า
bn นะครับเป็นเศษ1ส่วน root n นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับข้อ2นะครับผมก็ให้ an เท่ากับ 2n กำลัง2บวกกับ 3n ส่วนด้วย square root 5บวกกับ n กำลัง5นะครับแล้วก็ bn ตรงนี้ก็จะเท่ากับ1ส่วนด้วย root n นะครับทีนี้เราก็มาดูที่ลิมิตกันนะครับลิมิตของ an ส่วนด้วย bn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับซึ่งan ก็คือเป็น 2n กำลัง2บวกกับ 3n ส่วนด้วย root ของ5บวกกับ n กำลัง5นะครับแล้วก็คูณด้านบนด้วย root n แบบนี้นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ 2n กำลัง 2.5 นะครับบวกกับ 3n กำลัง 1.5 ส่วนด้วย square root ของ5บวก n กำลัง5นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เราก็ใช้เทคนิคการแก้ปัญหาของลิมิตแบบปกติเลยนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ2บวกกับ3ส่วนด้วย n นะครับหารด้วย square root ของ5ส่วนด้วย n ยกกำลัง5นะครับแล้วก็บวกกับอีก1เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ดังนั้นค่าของลิมิตตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ2บวก0ส่วนด้วย square root ของ0บวก1นะครับก็มีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า bn ลู่เข้า an ก็จะลู่เข้าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า bn ลู่ออก an ก็จะลู่ออกตามไปด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอนุกรมของ bn เนี่ยนะฮะมันลู่ออกนะครับลู่ออกเพราะว่ามันเป็นอนุกรมกำลังนั่นเองนะครับซึ่ง p อันนี้มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นะฮะซึ่งน้อยกว่า1นะครับดังนั้นซิกมาของ bn ก็เลยลู่ออกนะครับดังนั้นนะครับซิกมาของ an ก็เลยลู่ออกด้วยนะครับเช่นเดียวกัน